แน่วันนี้ 68 จังหวัดเตรียมรับมือพื้นที่ต่อไปนี้จากเหตุการณ์หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยช่วงนี้คงจะหนีไม่พ้นพายุฤดูร้อนได้เข้ามาสร้างความเสียหายหลายพื้นที่ไม่ว่าจะทั้งอดีตและในอนาคตพายุฤดูร้อนจะยังคงปกคลุมและจะอยู่กับพี่น้องชาวไทยเราไปอีก 5-6 วันด้วยกันครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่ามีไม่เว้นแต่ละวันจากภาพเหตุการณ์นาทีระทึกนะครับที่มีพายุฤดูร้อนได้หอบอุ้มเอาหลังคาและสร้างความเสียหายกับพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็นครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์นาทีระทึกนะครับตอนนั้นเหตุเกิดอยู่ช่วงประมาณ 14:30 นาทีหรือว่าประมาณช่วงบ่าย 2:30ด้วยกันซึ่งเจ้าตัวได้เล่าว่านะครับในที่พักอาศัยอยู่นี้นะครับตนเองได้อาศัยอยู่เนี่ยด้วยกันอยู่3คนนะครับกำลังนอนดูทีวีอยู่จู่ๆนะครับก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักหรือก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับสักพักเนี่ยก็มีลมกระโชกค่อนข้างแรงเริ่มเกิดขึ้นนะครับเริ่มกระโชกแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากนั้นหลังคาก็เริ่มกระพือแล้วก็เปิดนะครับจากนั้นครับเมื่อแน่นอนว่าพอหลังคาเปิดปริมาณของฝนก็ตกลงมานะครับฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับทีนี้เป็นไงครับในบ้านก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าปริมาณของฝนตกลงมาไม่มีหลังคาคลุมแล้วจากนั้นนะครับทุกคนก็ต่างคนต่างตกใจแยกย้ายกันนะครับไปหาที่กำบังหลบซ่อนภัยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่มีลมแรงแล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ปลิวว่อนนะครับอย่างเช่นสังกะสีหรือว่าเศษไม้เป็นต้นนะครับก็อาจจะสร้างทำให้ตนนั้นบาดเจ็บได้นะครับทุกคนก็เลยแยกย้ายกันพากันไปหลบนะครับบางคนก็ไปหลบใต้รถ10 ล้อและพี่เจ้าของบ้านก็ยังบอกอีกว่าตั้งแต่ที่ตนเกิดมายังไม่เคยพบไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านทางพ่อก็บอกว่าอยู่มา50 ปีแล้วก็เพิ่งจะเจออะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราลองไปรับชมรับฟังกันดูนะครับทีแรกลงมาก็คิดว่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะก็เลยนั่งหลบอยู่ในโกดังสักพักประมาณสัก10-20 นาทีหลังคามันเปิดเลยผมเลยวิ่งเข้าไปหลบในใต้ลูกพ่วงอีกอยู่กับพ่อคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งอยู่เนี่ย3 คนพ่อก็หลบอยู่หน้ารถ10 ล้ออีกคนนึงก็หลบอยู่หน้ารถ6 ล้อผมก็อยู่ใต้ลายลูกพ่วงตอนนั้นนะแรงมากจริงในรอบประมาณ50 ปีประมาณ50 ปีนะพ่อในรอบนี้ไม่ต่ำจาก500,000นะพ่อว่านะความเสียหายประมาณนี้อยู่หลังคาเปิดหมดเลยเรียกได้ว่าถ้าหากว่าเหตุนะครับไม่เกิดกับใครนะครับก็คงจะไม่ทราบถึงความเสียหายแล้วก็ความรู้สึกวินาทีขนาดนั้นที่สัมผัสเหตุการณ์นะครับต้องหนีตายวินาทีระทึกนะครับว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและหลังจากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นอีกนะครับก็ตีเป็นมูลค่าอีกหลายแสนบาทและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดถึง2 จังหวัดนะครับณขณะนี้เวลานี้เริ่มเกิดขึ้นกับหลายๆจังหวัดเริ่มมีปริมาณของฝนตกลงมาสะสมหลายพื้นที่เริ่มเกิดน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันกันแล้วครับในขณะที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้แจ้งว่าในช่วงของวันตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่7 พฤษภาคมจนถึงช่วงประมาณวันที่13 พฤษภาคม 2567นะครับยังมีการกระจายตัวของฝนฟ้าคะนองนะครับจะเพิ่มขึ้นบริเวณทางประเทศไทยจากอิทธิพลของแนวลมพัดสอบนะครับปก
คลุมบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางจีนตอนใต้และบริเวณทางเวียดนามตอนบนแล้วนะครับก็พอได้คลายร้อนได้บ้างแล้วนะครับในกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกไปทางด้านตะวันตกในช่วงแรกต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนครับส่วนบริเวณทางภาคใต้ลมตะวันออกจะเริ่มพัดปกคลุมจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นทำให้จะมีฝนตกปานกลางถึงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองและติดตามประกาศแจ้งเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดจากนั้นระหว่างตั้งแต่ช่วงวันที่14นะครับจนถึงช่วงประมาณวันที่16พฤษภาคม2567ทางด้านทะเลอันดามันนะครับก็จะเริ่มมีกระแสของลมจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมฝนยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของฤดูนะครับแต่ยังคงต้องดูเงื่อนไขอื่นๆประกอบนะครับว่าจะมีการประกาศแจ้งเตือนว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงหากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยในอีก24ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ายังคงมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคกลางลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีปริมาณของฝนตกหนักในบางพื้นที่ในขณะที่ความกดอากาศต่ำเนื่องจากปริมาณของความร้อนปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือทำให้มีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดและมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งและอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยสำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยพยากรณ์อากาศหลายภาคในอีก24ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้40%ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากพิจิตรพิษณุโลกและทางเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้60%ของพื้นที่ครับใช่ครับพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานฟังกันไม่ผิดวันนี้เพิ่มขึ้นแล้ว60%ของพื้นที่กับลมกระโชกค่อนข้างแรงฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในตอนกลางวันได้และจะมีอากาศค่อนข้างร้อนจัดในบางพื้นที่โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่กับลมกระโชกค่อนข้างแรงฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรี
กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศจะค่อนข้างร้อนในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับลมกระโชกค่อนข้างแรงและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศจะค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกค่อนข้างแรงและมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาครับอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละ 70% ของพื้นที่ครับใช่ครับพ่อแม่พี่น้องชาวกทมและปริมณฑลฟังกันไม่ผิดวันนี้ร้อยละ 70% ของพื้นที่ครับให้ระวังลมกระโชกค่อนข้างแรงและปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสกระแสลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดมีเหตุการณ์ที่น่าจับตาอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับประมาณตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตแถวบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางด้านตะวันออกค่อนไปทางเฉียงใต้ของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดได้คาดการณ์ว่าอาจจะมีการก่อตัวนะครับของพายุโซนร้อนเกิดขึ้นก็คือในช่วงแรกๆจะเป็นเพียงแค่ความกดอากาศต่ำก่อนนะครับจากนั้นนะครับในช่วงประมาณวันจันทร์ที่ 13 ก็จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นพายุดีเพรสชันแล้วก็จะเป็นพายุโซนร้อนต่อไปในช่วงประมาณเย็นๆค่ำๆของวันจันทร์ที่ 13 ไปจนถึงช่วงวันอังคารที่ 14 นะครับโดยมีเส้นทางการเคลื่อนตัวนะครับอย่างช้าๆนะครับจะเคลื่อนตัวไปเข้าใกล้กับบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ต่อไปในช่วงของวันพุธที่ 15 จนถึงช่วงวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคมต่อไปยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนลูกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีการก่อตัวเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่อย่างไรและยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับจะมีการก่อตัวอีก1ลูกนะครับในช่วงประมาณวันที่ 20 กว่าของเดือนพฤษภาคมนี้แต่แอดมินไม่อยากเอามานำเสนอนะครับเพราะว่ามันยังห่างไกลจากความเป็นจริงที่พายุโซนร้อนลูกดังกล่าวนะครับที่จะก่อตัวในช่วงประมาณวันที่ 20 นะครับแถวบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนกลางนะครับซึ่งยังห่างไกลจากความเป็นจริงก็ขอให้
ฟังนะครับรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับข้อมูลนี้ยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่จากนั้นนะครับเรามาต่อกันที่ลักษณะสภาพอากาศนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้แอดมินขออนุญาตเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 23 นาฬิกาหรือว่าช่วงกลางดึกของคืนนี้นะครับคาบเกี่ยวไปหาช่วงวันพุธที่ 8 พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นไอโซบาครับที่ 1,012 แล้วก็ 1,014 ก็คือถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของความเย็นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเริ่มทรงอิทธิพลอีกครั้งกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับให้สังเกตสเกลที่เป็นสีน้ำตาลนะครับนี่คือปริมาณของความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศจีนตอนใต้นะครับแล้วก็บริเวณทางเวียดนามลาวทางตอนบนนะครับก็ส่งผลทำให้เริ่มเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนได้นะครับในขณะที่แนวลมพัดสอบครับก็คือในช่วงนี้มีแนวลมพัดสอบของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดสอบเข้าหากันจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศวันนี้ครับพื้นที่เสี่ยงนะครับในช่วงกลางดึกของวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมจะอยู่ตามโซนบริเวณทางภาคเหนือและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดทางภาคเหนือก่อนนะครับแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาจังหวัดน่านลำพูนลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวทางจังหวัดสุโขทัยแถวพิษณุโลกนะครับแล้วก็มาดูทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณทางจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีนะครับแถวบริเวณทางบ้านธาตุจังหวัดขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์โพชัยมหาสารคามนะครับแล้วก็อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งแถวบริเวณทางยโสธรแถวมุกดาหารอำนาจเจริญแถวบริเวณทางศรีราชหรือศรีสะเกษได้ครับจากนั้นพอเราเคลื่อนเวลาดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเวลา 1 นาฬิกาหรือว่าช่วงตี 1ถึงช่วง 8 โมงเช้าของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ากลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังคงมีปริมาณของฝนตกสะสมมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณทางภาคกลางตอนบนในช่วงเช้าของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมจากนั้นเมื่อเรากลับมาที่ในเรื่องของความกดอากาศสูงนะครับแล้วเคลื่อนเวลาดูต่อไปในช่วงเวลา 10 นาฬิกาหรือว่าช่วงสายของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็ยังคงแผ่ลงมาเสริมบริเวณทางจีนตอนใต้เวียดนามแถวบริเวณทางฮานอยนะครับแถวบริเวณทางหลวงพระบางของประเทศลาวนะครับก็ส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 12 นาฬิกานะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเริ่มมีตัว L เนี่ยปกคลุมนะครับบริเวณทางประเทศเมียนมานะครับแถวบริเวณทางย่างกุ้งนะครับตัว L 1009ใช่ครับนี่คือความกดอากาศต่ำหรือเรียกอย่างภาษาชาวบ้านคือมันคือความร้อนครับที่ปกคลุมทางประเทศเมียนมานะครับในขณะที่อีกที่หนึ่งนะครับก็มีความร้อนปกคลุมเช่นเดียวกันนะครับหรือก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมแถวพี่น้องกัมพูชานั่นเองแถวบริเวณทางพัทบองนะครับแถวพนมเปญนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะเริ่มทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยของบ้านเราจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองหรือที่เราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนครับตามที่แบบจำลองได้อัปเดตนะครับแสดงแอนิเมชันนะครับเป็นสเกลปื้นสีฟ้านะครับแล้วก็มีสีเขียวเจือจางปนเหลืองๆนะครับมีรูปสายฟ้านี่คือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและเสี่ยงลูกเห็บตกในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางจะเน้นทางตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกจะเน้นทางตอนบนในขณะที่พี่น้องทางภาคกลางตอนล่างกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลพี่น้องทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนอาจจะเป็นฟ้าหลัวเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีฟ้าคลึ้มเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันได้จากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไประหว่างช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าการกระจายตัวของปื้นสีให้ว่าดีขึ้นครับหรือว่าปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวด้วยกันอยู่หลายจุดหลายแห่งในขณะที่บริเวณทางภาคใต้แนวโน้มปริมาณของฝนในช่วงบ่ายเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมมีแนวโน้มลดลงนะครับแต่ยังมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับจากการที่มีปริมาณของฝนเริ่มลดลงนะครับเนื่องจากว่าลมเทดวินหรือว่าลมค้านะครับเป็นลมค้าที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวเข้าบริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับพาดผ่านทางอ่าวไทยแล้วเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้เริ่มมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงจึงเป็นสัญญาณว่าปริมาณของฝนเริ่มลดลงบริเวณทางภาคใต้เอาละครับเดี๋ยวแอดมินก็จะกลับมาอัปเดตสภาพอากาศให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีการอัปเดตใหม่เช่นไรนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากคนละ1กำลังใจครับหากท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ